ปีนั้นหมาที่บ้านเราไปตั้ง2ตัวแล้วนะเกลลี่จะเอาไปอีกทำไมแต่อันนั้นเราซื้อมาเรายังไม่เคยได้ฟรีเลยพี่เนหมาใครก็ไม่รู้ติดโรคหรือเปล่าเนี่ยเกลลี่ก็เนี่ยมันเขียนว่าหมาฟรีเนี่ยพี่ก็รู้ว่าหมาฟรีมันอาจจะติดโรคมันไม่ได้ติดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราต้องเสียค่าฉีดวัคซีนอีกตั้งหลายบาทน้องก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดีสินี่มันยุคโควิดนะเกลลี่ไม่มีตังค์ไปจ่ายค่าวัคซีนหรอกไม่เอาพี่ลินค่ะหนูขอโทษนะคะถ้าเราไม่เอาหมาไปเนี่ยหมาเดินออกมาจากที่นอนคงโดนรถชนไปแล้วค่ะจะดีเหรอเกลลี่ดีสิคะแม่เราบอกว่าอยากได้หมาใหม่ไม่ใช่หรอคะก็นี่ค่ะหมาใหม่ของเรานะพี่ลินนะเพื่อครอบครัวนะพี่ลินนะหนูสัญญาเลยเช้ามาหนูจะอึแล้วก็พาน้องออกมาได้เล่นรอบหมู่บ้านเกลลี่สัญญาแล้วนะค่ะเกลลี่ต้องทำไม่ได้ค่ะให้อย่างนั้นก็พาน้องกลับบ้านเถอะเย้ดีใจจังเลยขอบคุณมากนะคะพี่ลินเอาน้องใส่นี่กลับบ้านดีกว่าเร็วๆหิวข้าวมากเลยเนี่ยดีใจจังเลยเราไปอยู่ด้วยกันนะหมาน้อยชื่ออะไรดีอ่ะพี่ลินแล้วเกลลี่จะตั้งชื่ออะไรล่ะน่าจะชื่อจะได้ไหมพี่ว่าชื่อมันเหมือนผู้ชายนี่มันเป็นตัวเมียนี่น้องหวานไหมชื่อมันเชยเกินไปชื่อน้ำไม่มันสั้นเกินมิมี่ชื่อมีได้เลยปะน้องชื่อมิมี่เนาะดีใจจังเลยสุดท้ายเขาก็เอามิมี่ไปแล้วโชคดีนะมิมี่